เปิดเรือนหอคู่รักนักบินครั้งแรกเปิดเรือนหอคู่รักนักบินอดีตนักร้องคู่หูดูโอมดณปภัทรคู่หูดูโอสาวโฟสกลรัตน์ที่ได้ผ่านตัวมาเป็นแอร์โฮสเตสนอกจากนี้ทางด้านความรักก็ยังมีหวานใจหนุ่มชื่อทิวตรีสจ๊วตสุดหล่อยังอินเลิฟหนังมากๆกันเลยค่ะล่าสุดได้เปิดบ้านพาทัวร์หอครั้งแรกซึ่งบ้านหลังนี้มีสมาชิกอยู่ด้วยกัน3ชีวิตคือมดทิวและน้องหมาค่ะยอมรับว่าเป็นคนที่ติดบ้านมากหากเปรียบเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์คงมากถึง 98-100% กันเลยค่ะรู้สึกว่าบ้านคือพื้นที่ของเราเปิดแอร์ช่ำๆอยู่ในบ้านถ้าไม่มีธุระสำคัญจริงๆมดก็จะไม่ไปไหนเลยค่ะนอกจากความสวยของบ้านแล้วที่นี่ชั้นบนยังเป็นห้องที่สาวเอาไว้ถ่ายงานไลฟ์และห้องที่เธอชอบมากที่สุดก็คือห้องนั่งเล่นเพราะใช้พื้นที่คุ้มมากนั่งเล่นดูหนังเล่นคอมเล่นกับน้องหมาได้ด้วยค่ะได้หมดตอนจีบกันคือเราเป็นเพื่อนกันก่อนจากที่ทำงานเดียวกันแต่เราสองคนมีไลฟ์สไตล์ที่นิสัยค่อนข้างคล้ายกันทำให้สามารถคุยกันได้ง่ายทั้งเรื่องเที่ยวชอบการออกกำลังกายเป็นสาวลุยๆห้าวๆเขาก็ชอบตรงนี้นอกจากนั้นเรื่องน้องหมาก็ยังรักน้องหมาเหมือนกันด้วยอีกค่ะคือเราจูนกันได้ง่ายมากจากนั้นก็คุยกันมาเรื่อยๆซึ่งตอนนี้ก็เข้าปีที่3กันแล้วค่ะถามว่าใช่เรือนหอเราเลยไหมก็น่าจะเป็นเช่นนั้นส่วนในเรื่องของการแต่งงานเป็นเรื่องของอนาคตเราไม่ได้กดดันคือจริงๆอยู่แบบนี้ก็ได้เพราะสุดท้ายการแต่งงานก็คือกระดาษแผ่นหนึ่งและจัดงานใหญ่หรูหราเป็นเรื่องของคน2 คนมากกว่าค่ะ